ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพาวันนี้เทยาทิพย์นะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เทยาทิพย์นะคะจะพาทุกคนไปที่คาเฟ่หมาน้องบอกว่าให้พูดเบาๆเพราะตอนนี้เรามีไมค์แล้ว เราไม่ต้องตะโกนแล้วสาขาของร้าน Dog in Town เนี่ยจะมีอยู่2ที่นะที่เราเห็นก็คือจะมีที่เอกมัยค่ะแล้วก็มีที่อารีแต่วันนี้เราจะไปสาขาที่เอกมัยกันนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่อโศกละเดี๋ยวอีกสักพักนึงน่าจะถึงสวัสดีอีกทีแล้วกันนะคะตอนนี้ถึงแล้วค่ะร้าน Dog in Town นะคะที่เอกมัยอากาศวันนี้ดีมากอะไปเร็วเข้าไปหาน้องกันหิวด้วยคลิปนี้ก็เดินดีๆข้างไหนวะครับผมตอนนี้เรากำลังจ่ายค่าเข้ากันอยู่นะคะค่าเข้าวันนี้นะคะจะอยู่ที่350 บาทต่อคนนะคะก็จะได้น้ำ1 แก้วเนาะนี่อยู่เนาะอันนี้ชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อหมูยอตัวนี้จะไม่ได้อยู่ในคาเฟ่ค่ะอันนี้คือเลี้ยงส่วนตัว อ้าว แต่เล่นได้ค่ะเล่นกับน้องได้ คือพอชำระค่าเข้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะได้รับถุงมือด้วยเนาะคือตอนที่เราให้อาหารน้องอ่ะเราควรจะต้องใส่ หรือว่าถ้าไม่อยากใส่จริงๆก็ต้องใช้เจลแอลกอฮอล์แต่แบบเราแนะนำให้ใส่ดีกว่าเนาะพอน้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อความปลอดภัยของน้องไม่ใช่ของเรานะเข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านเดี๋ยวเข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวเข้าบ้านนี่ค่ะเดี๋ยวขอยินดีค่ะ อันนี้เพื่อนจิต ใช่ครับลงนั่งลงนี่คุณลูกค้าก่อน จิตลงใช่ไหม ไม่ต้องโวยวายได้ไหมชิโน่ไม่ต้องโวยวายไม่ต้องขายใส่เลยสุรศักดิ์ครับ โอ้ยสุดหลังน่ารักมากคนสวย เป็นนั่งมีความสุขนะครับ มีความสุขมากน้องน่ารักมาก จะลองให้นี่นั่งเป็นลูกค้าล่ะแล้วนั่งเป็นลูกค้าก่อนจะให้ นั่งนิ่งเลย สั่งอะไรดีอะ อันนี้ชิโร่ น้องจะกินอะไรคะกินข้าวจะกินสปาเกตติอันนี้จะเป็นเมนูอาหารนะคะ อันนี้สั่งคาราเมลคาปูชิโน่ไปของน้องสั่งเป็นไอ้นี่นะโกโก้ปั่นกินนะคะ ถ้าเป็นข้าวก็จะเป็นหมูกระเทียมแฮมแล้วก็เป็นหมูปิ้งหมูกับหมูก็ข้าวกระเทียมหมูแฮมโอเคไข่ดาวนะอันนี้นะโอเคเราอยากกินสปาเกตตี้น้องชื่อพาผลนะคะตัวนี้น้องหน้าหมดอายุ เครื่องติดแล้ว ไม่รู้ว่าน้องหน้าหมดอายุตอนไหนเนาะ ตอนแรกให้ เราเล่นนะน้อง ไม่ได้กินอะไรติด โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะน้องพาผลน้องพาผลจะไม่ชอบให้แบบยุ่งตอนหลับ ข้างล่างเขานั่งไม่ได้ ถ้าเขานอนอยู่อะไรอย่าง บอก เงี้ย อะไร อาหารมาแล้วนะคะนะตอนนี้ อันนี้เป็นของน้องนะคะ แต่ก็จะแย่งน้องกินให้หมดเลยค่ะ ไข่ดาวน่ากินมาก แกชิ้นลมมาชิ้นลมอยากเลยชิ้นลมโอเคเมนูของเรามาแล้วนะคะ อันนี้สั่งสปาเกตตี้ปลาสลิด บนแบบนี้รอก่อนทุกที
ออกเปรี้ยวๆนิดนึงเส้นก็ไม่นิ่มจนเกินไปค่ะใช้ได้ปลาสลิดกรอบมากอันนี้แต่ละตัวเลี้ยงยากไหมคะ ก็ ดูแลยากไหม อย่างฮัสกี้ไม่ยากค่ะเพราะว่าน้องเขาไม่ค่อยป่วยหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยถ้าเป็นอย่างข้าวหนเนี่ยค่ะอากิตะก็จะดูแลยากตรงที่เรื่องน้องเขามีขน3 ชั้นแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเชื้อราง่าย อ๋อ แล้วก็ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ของน้องด้วยว่าพ่อกับแม่เขาน้องเป็นโรคอะไรมาก่อนหนั่นนี้ไหมอะไรประมาณนี้ อันนี้สนิทกับตัวไหนบ้างคะ สนิทกับพร้อมพงษ์ค่ะ พร้อมพงพร้อม จะเป็นคอกี้ตัวที่ใหญ่ที่สุดของร้านค่ะ ตัวไหน ตัวที่ชอบเห่าอะค่ะ มีในนี้ไหม อันนี้ตัวน้องสลับตัวกันกับเป็นบุตรค่ะ อ๋อแล้วเป็นชื่ออะไรอะคะ ปุณณวิถี คุณนาวินีทำไมถึงตั้งชื่อเป็นแบบว่าสถานี เพื่อให้ลูกค้าจำง่ายค่ะ แล้วก็ตามคอนเซปต์ร้านค่ะด็อกอินทาวหมาในเมืองค่ะ เราก็เลยตั้งเป็นสถานีไฟฟ้าเลย ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะทุกคน ก็อันนี้นะคะเขาจะปล่อยทุก1 ชั่วโมงจะพาน้องมาเดินเล่นมาฉี่นี่สำโรงใช่ไหม สำโรงแล้วน้องก็จะเดินหนีไปเลยสำโรงค่ะ How are you ตัวนี้ชื่ออาลีนะคะมันเที่ยววิพหนเขามี Maman, lui, il s'est regardé. Il est un chien. อยากไปไหนอ่ะอยากไปไหนอะคะลูก ไม่ให้ไปค่ะอยากไปไหนไม่ให้ไปค่ะอีอ้วน หมดไปแล้วกับอีก1 วันนะคะ กับเทย่าทิปวันนี้สนุกมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะใครที่เป็นแบบทาสหมามาที่นี่เลย Dog in Town นะคะมีอยู่2 สาขาเนาะจะมีที่สาขาเอกมัยแล้วก็สาขาอารีนะคะนี่เรามีของกินกลับด้วย